โตเกียวมีหลากหลายหมอลำซิ่งประจำค่ายโตเกียวก็มีแล้วเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องได้ยินข่าวว่าเป็นสาวสกุลนครขึ้นการขอเสียงตบมือครับครูจูนี่โตเกียวมิวสิกสวัสดีค่ะจูนี่โตเกียวมิวสิกค่ะมือนี้มาขึ้นคำโตเกียวเป็นมือแรกครับพี่น้องในฐานะศิลปินรับเชิญจากค่ายโตเกียวมิวสิกมาฟังเสียงกันบัดนี้เด้อเป็นทั้งคู่เป็นทั้งหมอลำซิ่งพี่น้องคุณบ้านพี่แม่จะได้จำเส้นสัญญาเขาขายได้เปิดโตมือแรกมือนี้ฝากพี่น้องข้างบ้านติดตามเลยเด้อซุ่มนี่ก็น่าจะเป็นท่าอย่างนี้ท่าซักผ้าเนี่ยโยกน้ำกันพี่น้องไปที่ไหนคู่ตัวนที่หักบอสคนสิบโมเมนต์ที่หันค่ะที่ยังล่ะย่างเป็นที่นางสวยสมัครวันวายเป็นระยะแต่บัดนี้ผมก็ตรวจบัดนี้เฮาพี่น้องเรียกใส่เรียกหาตัวเดียวเรื่องสิ่งกับสิ่งน้ำยาวกับมีเด้อสิ่งดนตรีดังเอาออกทำน้องหน้าไม่แบบเงานะมอลับเด้อไม่แทงข่าวแทงเอาคนเต้นแทงมันเบื่อนี่นั่นแต่ละเป็นยามดีสักท่าเห็ดนะท่าเห็ดนะท่าเห็ดในคนโดนทำจ้างมาเล่ามาถอยมาเจอหน้าตุ่มของฮักคอแต่มาแล้วไม่หอดบามาเตรียมตอนรับเขาครับลีน้ำกันโยกันกินแล้วเขาลีน้ำกันโยกันกินแล้วมีทั้งว่าทั้งเขาจะเขามาตอนจังเป็นโซ่หอมหอนเจ้าคนเหลือคนสามีศรัทธาเด้อเป็นแกกาใจตั้งต่อบุญคนกาลังเด้อเป็นวนเพียงไรปีมามีคนตาคนใหญ่ของเสาเด่นน้อยมาบังไฟพลันมีลำยาวไม่ลำยาวยังกะหันเด้อมันเจ้าคงเขาเสกกันทุกท่านละตั้งต่อมาฟังนะฉันละว่ามีอีหยังสมพรแถมท้ายความหวังให้สมหวังน้องพี่ไม่ดุยาพาเท่านั้นยาไก่ละไพ่หอนยาไม่ดอกแล่พี่ปูยาเอาดอกแล่พี่ปูยาเอาโบที่มาฟังลำเบิ่งฉันวันนี้เลิกงามยามดีมาฟังฉันดีจะเอ่ยเป็นก่อนลำหลอกแบบป้อนแบบพนองลำซิ่งบ้านเฮาเพลงร้องใจออกจังหวะซิ่งมันป้อนอย่ามาหอยกับพนอนมาซิ่งกันสักก่อนจบแล้วค่อยไปและขออวยพรให้เจ้าภาพนั้นจงเจริญและขออวยพรให้เจ้าภาพนั้นจงเจริญFC เขาเป็นมาผู้จูดีผ้าแดนเซอร์โชว์เอวในมือนี่ได้เฮ็ดจังได๋ตัวเดียวรู้สิผ้าผู้จูดีเดาได้เฮ็ดอารมณ์เด้อผู้เด้อนี่มือเปิดตัวเฮามีของให้คนใช้เด้อพอให้ได้เด้อแม่นพอของลำคาส่งให้รถรุ่งห่วงการงานยาจะไปเด้อเป็นพันพบสมบัติแล้วรายของไม้มันได้สมบัติตั้งต่ออันความสุขก็ละไม่ให้พอความให้ยายเห็นพอให้ทันเด้อไม่ลีกเว้นละผมพายขอบกาแฟทั้งหลายที่มาวันนี้ขอให้โซที่มันนั่งกันไปทั่วพรดีเลิศลับให้ดังคำพูดสุขเอาพอดีเมียฟ้องเด้อ FC ตัวเดียวบอสครับป๊าจะให้หมดกระเป๋าโอ้ยเห็นประกาศเสียงดีไรเสียงบนกระเป๋าเหรอเอาเด้อบุรีลาพีเอาเด้อบุรีลาพีบัดนี้นั่นจะได้ยาวไปก่อนตามไปตีหัวร้อนจะใส่ร้อหายยินแต่เสียงคนเบาคนเหลือคนสา
ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ สาวหมอลำจุนนี่ตอกยังมีสิทธิ์ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวในอยเด้อค่ะ อย่าเป้าอาจารย์อย่าเป้าไป เดี๋ยวให้พี่น้องไปฟังเพลงซาเนี่ย เพลงสาวผลงานเพลงไหนครับบอส คอยเห็นเจ้าในคลิปนี้ได้คอยจังเอาเจ้ามาอยู่ตัวเกี่ยวมิวสิก คลิปไหนอีกล่ะ เพลงอันมาเรียกคู่อันแหม่ ว้าย เอาคอยเห็นเจ้าคลิปนี้คอยจังเอาเจ้ามาอยู่น้ำคายคอยได้นิดเดียวก็ได้ บอสคะ อะไรครับ หนูร้องได้อยู่ใช่ไหม ร้องได้บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์สตูดิโอเนี่ยเป็นคุณพ่อของบอสบิ๊กร้องได้ไม่มีลิขสิทธิ์ ร้องได้เลยใช่ คัน ไหม โตเกี่ยวมิวสิกนี่ร้องได้เลย ฟังบอหมาเรียกคู่ฟังบอเออ มาโหเต่งปันมาถือเลขรางวัลที่ 1แท้ เพลงหมาแหลกครู ครับ มันตรงนี้อัดเสียได้ไหมอ่ะ อ่า โอ้ยมาแล้วนั่นอาศิษย์มาแล้ว งอเงินนะมาแล้วละมาแล้วงอเงิน บ่มีเงินก็ลองบ่ได้ โอ้ยมันคือเป็นไปทั่วทีบแท้เจ้าเป็นผู้ถือเบียร์ข่อยคือเป็นผู้เมาเนาะค่ะเนี่ยเนาะ โอ้ขอบคุณนะคะโอ้ยสาวสกลมันทางสวยตัวแม่ เอา ไม่ได้สวยธรรมดาได้หีเขี้ยวพร้อมเด้อ โอ้ เว้ ย ย เทเบียร์คือกันแล้ว ไปมาเรียกคู่จุนี่จักหน่อย ค่ะ ให้หนูขึ้นเลยนะคะ ไปเลยครับ ใจคนเด้ออย่าเห็นค่าสมาแลกผู้อย่าใส่คำสัวดูถูกคนที่หักอายโหในแม้ว่าไผหักจริงอายอย่าเก่งแต่เรื่องเหยียบใจอกน้องพอสิแตกตายย้อนขมายตัว อ้าวสวดเอาก็ฟังเพลงซาแล้วก็ยาวบัดนี้เฮาตามสเต็ป ค่ะ สคริปต์ของครูจุนนี่ครับ ตอนแรกหนูคิดว่าบอสสิเปิดตัวใหม่แบบว่าเหมือนจ่อแอนไปยังสินะ ว้าวหมอดอก บ่หมอสิ เขาเที่ยวกับคนนี้โซ่แอบเราเทียม จังสิล่ะรักเคยหวานซึ้งที่เบิ่งแก่นนครอายหาเที่ยวชมน้องยังสอนแล้วมาขอพรเจ้าแม่สอนช่วยเป็นพยานว่าอายจะรักไม่มีวันจางสัญญาให้ว่าจะเคียงข้างเจ้าแม่สองนางได้โปรดรับรู้ เตรียมตัวเด้อ สถานะลูกแม่ของหูหากเขาเต็มประตูเบิดหัวใจแล้วเด้แม่ ลูกมีใจตั้งแต่งานใหม่พี่ก่อนกี่จนป่านนี้แห่งหักลา ป้าผู้ใดน่ะเขาเบิ้งแม่เขาเบิ้งแม่ แล้วมาปีนี้เป็นอย่างนั้น โอ้น้องตัวเกี่ยว บ่มาเที่ยวดอกอันใหม่บึงแก่นนครบ่มีชายใจสลายแล้วเด้แม่ อ้าวสกลฟ้อนหวานบัดนี้เด้อ ผู้ใดอยากฟังลำสิ่งลำยาวเต็มฉบับสามารถจ้างได้ที่ค่ายโตเกียวมิวสิกของเรานะคะรับรองจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้แน่นอน อ้าวสวัสดีสมาชิกใหม่ที่กำลังเข้ามาด้วยเด้อ
ผู้สอนเก็บนครที่เราไปสึกสัญญาอยู่อย่าลืมเดิมสัญญาตราตึงอย่าลืมเดิมสัญญาตราตึงบึงแก่นนครเด้อ น้องอาใหญ่ทั้งขวาเพิ่นมาน้องอาทางห้าไปไหมพะนะถ้าจะไปอยู่เย่เดี๋ยวน้องอานัดกันได้เด้อ ใจมากกว่านี้ครับผม โสดชั่วคราวให้เป็นเบาเมียเธอไม่แล้วเด้อแล้วจังแม่นเทสมตา มาเป็นเมนอยากได้เป็นแฟนเทละว่ามองสายตามาสั่นเพราะว่าหัวใจโสดชั่วคราวหรือให้เป็นเบาเมียเธอมันแล้วเด้อไว้ให้อย่าเทแหงลายโง่เป็นแฟนอยากลบจับแขนจับไหล่ทางใจว่าเป็นแฟนไผ มีบ่น้อง เฮ้ เพิ่ ย นบ่ ที่ อยาก บ้าน ตัว นี่น้องคุณพี่เฮ้ยที่บ้านนี่น้องคุณพี่น้องเสียวแบบนี้น้องเสียวแบบนี้แล้วเพื่อสีมาจอเคยมาบอกขอให้เป็นโสดสาธุได้โปรดโสดได้ทานได้ไหมจันนั้นจะตามหักตามแค่จันนั้นจะตามหักตามแค่ให้เป็นจริงได้ไหมอย่าเพิ่งไรรู้ไหมว่ามันตำตึงรู้ไหมว่ามันตำตึงนับสองหนึ่งเราไปเด้อหัวใจยันเด่นอย่าลองเสียเขาใส่ยันเด่นอย่าลองเสียเขาใส่คนไม่หัวใจจะเป็นให้หรือบ่ไม้มันจอกกระตังต่อลงหัวไม่มันจอกกระตังต่อลงหัวไอ้ก็มาใส่สวนได้เด้อนะอย่ามาเป็นละพวงเพิ่นบ่น้อยอยากเดินไปทางสาวบ่ลำคือน้องนี่ก็อยากเดินแอบเสียวใจและอยากแต่พอกระเดินเป็นละสู้คนมันพอสะเบิดหัวใจที่ผู้ใดมาผิดใครอยู่บ่ผิดใครบ่แล้วว่าสิทุ่มเทใจถ้ายังโสดกับโทษสิดี